Uber ส่งสัญญาณจ่อรับคริปโตเคอเรนซีนี่อาจเป็นข่าวใหญ่ของโลกเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้เมื่อ CEO ของ Uber นั้นออกมาส่งสัญญาณว่าบริษัทกำลังศึกษาความเป็นไปได้ที่จะรับการชำระเงินด้วย Stablecoin แม้จะยังไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอนแต่ CEO ของ Uber นั้นมองว่า Stablecoin นั้นมีประโยชน์จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักธุรกิจที่มีการโอนเงินข้ามประเทศเป็นประจำซึ่งจะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความรวดเร็วในการชำระเงินและเขาก็ย้ำว่า Uber นั้นสนใจเฉพาะ Stablecoin เท่านั้นและไม่เห็นด้วยกับการนำ Bitcoin ไปใช้ในงบดุลแบบบางบริษัทซึ่งจะต้องจับตาดูกันต่อไปว่าเราจะได้จ่าย Uber ด้วยคริปโตเมื่อไหร่ติดตามข่าวสารการลงทุนได้ที่นี่ Investor Network สนับสนุนโดย Binance CS Exchange ที่มีเหรียญให้เทรดเยอะที่สุดในประเทศไทย